ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับมาดูสินค้าซิมพัทอีกตัวหนึ่งครับเป็นสิ่งที่คิดว่าน่าจะจำเป็นกับการใช้ในบ้านเป็นหัวก๊อกสำหรับกรองน้ำนะครับสวมหัวก๊อกเดิมได้เลยตัวนี้ก็เป็นสินค้าที่มาใหม่ในนามยี่ห้อเดิมครับซิมพัทก็มีสินค้าอยู่เยอะแยะมากมายตัวนี้น่าใช้นะครับมีเอกสารมาให้ตามนี้เช่นเดิมตามสไตล์เขานะครับสามารถเข้าไปดูคู่มือเองได้โดยการสแกน QR code ตัวนี้นะครับสำหรับสินค้าตัวนี้เป็นหัวก๊อกน้ำกรองน้ำได้ในตัวตอนนี้เป็นที่นิยมมากมีหลายยี่ห้อนะครับผมก็เลือกใช้ยี่ห้อเดิมที่ผมซื้อมาตัวนี้ราคาไม่แพงตามลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมมาครบเซตเลยนะครับก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวก๊อกน้ำอัตโนมัติแบบสวมหัวก๊อกน้ำเดิมนะครับก็ใช้งานได้ดีใช้งานสบายๆเสียงเบาแล้วก็ตัดเปิดปิดน้ำได้ดีมากนะครับตัวนี้ก็เลยอีกตัวหนึ่งที่จะเอามาสวมหัวก๊อกก็ลังเลอยู่ว่าจะเอาไปใส่ที่ไหนดีก็จะเอาไปใส่ตรงบริเวณก๊อกน้ำล้างจานแล้วก็ก๊อกน้ำตัวนั้นจะเอาไปใส่สำหรับการทำอาหารด้วยซึ่งตามสเปคคุณสมบัติของตัวนี้ก็คือสามารถที่จะปล่อยน้ำให้เราได้2แบบนะครับแบบนี้คือแบบที่ไม่ผ่านตัวกรองแต่ถ้าเกิดว่าเราปรับอีกแบบหนึ่งเนี่ยก็จะผ่านตัวกรองผ่านไส้กรองตัวนี้นะครับด้านในเป็นไส้กรองที่เราจะต้องแกะพลาสติกออกก่อนนะครับตัวนี้หมุนแบบนี้เลยจะมีโอริงตรงนี้อยู่แล้วนะครับหมุนออกมาแล้วก็แกะพลาสติกของไส้กรองตัวนี้เป็นไส้กรองสามารถที่จะกรองเป็นน้ำดื่มได้เลยที่เขาเขียนเอาไว้น้ำสะอาดมากอะไรประมาณนี้ต้องอ่านสเปคดูนะครับผมก็ยังไม่ได้ทดสอบนะครับสำหรับตัวนี้มีโอริงอยู่เช่นเดียวกันแกะพลาสติกตัวนี้ออกนะครับพลาสติกที่เขาซีลให้บริเวณนี้ก็คือซีลมาเพื่อที่จะให้เป็นสินค้าที่ดูใหม่นะครับไส้กรองละเอียดมากโอ้โหเพิ่มพื้นที่ในการที่จะกระจายน้ำเข้าตรงนี้เข้าใจว่าเหมือนเซรามิกสำหรับไส้กรองบ้านทั่วไปที่ผมแนะนำไปนะครับเซรามิกแล้วมีด้านในก็น่าจะมีวัสดุอื่นๆที่เป็นคุณสมบัติไส้กรองอยู่นะครับก็เอามาสวมเข้าไปแบบนี้เลยโอริงจะแน่นดีนะครับดันเข้าไปให้สุดเลยนะโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำที่ออกมาตรงนี้ก็น่าจะเป็นน้ำที่ถูกกรองเรียบร้อยแล้วก็หมุนเข้าไปนะครับหมุนแบบนี้แน่นแค่นี้ก็เพียงพอแล้วใช้งานได้นะครับสำหรับตัวนี้เราสามารถที่จะถอดได้นะถอดออกมาก็จะเห็นโอริงอยู่บริเวณนี้นะครับเชื่อมต่อ2จุดใส่แบบนี้ไว้ก็แน่นดีครับแล้วบริเวณตรงนี้เนี่ยเราสามารถหมุนได้ออกมาเพื่อต่อนะครับเขาให้จุกในการต่อเป็นอะแดปเตอร์ในการแปลงปกติถ้าเป็นก๊อกทั่วไปนะครับก็จะเป็นตัวนี้ซึ่งตัวนี้ก็จะสวมกับหัวก๊อกเดิมพอดีนะครับผมทดสอบแล้วก็ด้านล่างก็เอามาสวมตรงนี้แล้วหลังจากนั้นก็เอาฝาครอบมาใส่เข้าไปนะครับเท่านี้ก็ถือว่าเพียงพอกับการใช้งานสำหรับด้านบนตรงนี้ดูเหมือนไม่มีโอริงมาให้นะครับก็ใช้โอริงของเดิมที่อยู่ตรงหัวก๊อกก็ได้นะครับหลังจากที่คุณสวมหัวก๊อกกรองน้ำตัวนี้เข้าไปแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับซึ่งเป็นคันโยกในการปรับทิศทางน้ำว่าจะให้ออกทางไหนส่วนกรณีที่คุณสวมไม่ได้จะมีตัวหัวแปลงนะครับหัวแปลงก็จะมีแบบนี้มาให้ตัวนี้เป็นเกลียวนอกตัวนี้เป็นเกลียวนอกแล้วก็ตัวนี้เป็นเกลียวในน่าจะเป็นคนละขนาดนะครับตัวนี้แล้วแต่จะเลือกใช้เลยมีเกลียวนอกอยู่ทั้งหมด2ตัวมีเกลียวในอยู่ทั้งหมด2ตัวนะครับส่วนตัวนี้เป็นกรณีที่หัวก๊อกของคุณเนี่ยไม่มีเกลียวนะครับคุณก็ใช้ตัวนี้เข้าไปสามารถที่จะหมุนตัวนี้ออกขันเหมือนขันก๊อกน้ำสายยางทั่วไปก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานให้อุปกรณ์มาครบเลยแล้วก็ดูด้านล่างตรงนี้จะมีโอริงมาให้โอริงอยู่ตรงนี้เองเนี่ยครับมีโอริงอยู่ด้านล่างมาให้ด้วยมีกระดาษทรายผมไม่แน่ใจว่ากระดาษทรายให้มาทำไมนะก็เผื่อจำเป็นนะครับโอริงสีดำคุณเอามาใส่บริเวณด้านนี้ได้เลยนะครับเนี่ยขนาดใหญ่มีโอริงมาให้ด้วยอยู่แล้วนะครับก็ครบพร้อมใช้งานมีเทปพันเกลียวขนาดเล็กมาให้เทปพันเกลียวเผื่อจำเป็นนะครับแต่ผมมองว่าการใช้งานโอริงก็เพียงพอกับก๊อกน้ำทั่วไปแล้วก็สุดท้ายครับตัวนี้เป็นคล้ายๆปัจแจหูหนูนะครับตัวนี้เอาไว้หมุนไม่น่าจะเป็นหมุนตัวนี้ใช้ไขควงนะครับบริเวณนี้แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเข้าใจว่าเอาไว้หมุนเกลียวเพื่อที่จะขันกับปลายหัวก๊อกนะครับตรงนี้หมุนประมาณนี้อุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องก็ถือว่าครบนะครับน่าจะเพียงพอกับการสวมใช้งานมีโอริงกระดาษทรายแล้วก็ตัวเครื่องประมาณนี้พร้อมใช้งานน่าจะใช้งานได้ระดับหนึ่งแต่ผมไม่แน่ใจว่า
ไส้กรองเนี่ยจะเต็มเร็วแค่ไหนเพราะมันขนาดเล็กนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าน้ำที่บ้านคุณมีความสะอาดอยู่แล้วหรือเปล่าสะอาดมากน้อยแค่ไหนไส้กรองตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้หมุนง่ายๆแค่นี้เองนะครับในการติดตั้งนะครับปกติถ้าเป็นหัวแบบนี้หรือคล้ายแบบนี้ถ้าเราสามารถหมุนหัวซิงค์ออกแบบนี้ได้ก็จะเป็นรุ่นที่สามารถสวมใส่ได้เลยนะครับคล้ายๆกันขึ้นอยู่กับอุปกรณ์นะคุณก็ถอดตัวนี้ออกมานะครับปกติตัวนี้เอาไว้หมุนตอนสุดท้ายโดยเราจะหมุนตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับของผมตัวเนี้ยเป็นเกลียวนอกให้คุณเอาตัวเนี้ยครับมาสวมเข้าไปก่อนนะครับแล้วหมุนตัวนี้ตามเข้าไปนะครับเพื่อที่จะเอาตัวเนี้ยเป็นตัวล็อกอีกทีหนึ่งหมุนให้แน่นๆพอดีมือนะครับไม่ต้องแน่นมากเพราะว่าโอริงเป็นยางเนี่ยเขาอยู่ได้นะครับเสร็จแล้วก็เอาตัวเนี้ยมาสวมเข้าไปตัวนี้ก็จะมียางโอริงนะครับมีตัวกรองอยู่ข้างในด้วยคุณสามารถดูแกะดูได้ตัวนี้เป็นตะแกรงคล้ายๆมุ้งลวดเล็กๆนะครับก็เอาไว้แบบนี้แล้วก็หมุนตัวเนี้ยเข้าไปเขาจะแน่นของเขาเองนะครับโอเคนี่คือได้แล้วนะครับพร้อมใช้งานปรับเองตามชอบนะครับเสร็จแล้วลองทดสอบครับตัวนี้น้ำอันนี้คือกรองแล้วนะครับส่วนฝั่งนี้เป็นการใช้แบบฝักบัวแบบเมื่อสักครู่ใช้น้ำได้แบบนี้ล้างได้แบบเดิมนะครับยกขึ้นมาแบบนี้ก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนี่คือล้างฝักบัวแล้วพอเราปรับตัวนี้ขึ้นมาปรับค่อนข้างง่ายนะครับตัวนี้จะนุ่มๆมือดีก็จะเป็นน้ำผ่านการกรองไส้กรองตัวนี้ครับออกมาผ่านช่องทางนี้สะอาดครับเป็นน้ำผ่านไส้กรองที่มีคุณภาพตามที่เขาระบุเอาไว้นะครับก็วิธีติดตั้งง่ายมากแค่นี้เองแต่ก่อนอื่นคุณต้องลองดูก่อนนะว่าก๊อกคุณเป็นแบบไหนแล้วก็ระยะห่างของการใช้งานเป็นแบบไหนถ้าเกิดสูงเนี่ยจะพอดีแต่ถ้าเกิดเตี้ยกว่านี้ผมว่าอาจจะไม่สะดวกก็ได้นะครับตัวนี้ก็ผ่านออกมาแบบนี้สามารถเอาภาชนะมารองน้ำที่กรองเสร็จแล้วไปใช้ได้เลยนะครับฝั่งทางนี้ถ้าเกิดจะล้างถ้วยล้างชามก็เป็นแบบนี้เหมือนเดิมครับก็โอเคค่อนข้างดูดีนะครับมาสั้นๆเพียงเท่านี้เอาวิธีการใช้งานหัวกรองน้ำของ Simplas มาให้ชมมีหลายยี่ห้อนะครับ Simplas ก็เป็นยี่ห้อที่ราคาถูกดีส่วนการจะปิดที่เดิมครับตัวนี้ต้องมีวาล์วอยู่นะสำหรับตัวนี้เป็นแค่การสลับทิศทางของน้ำเท่านั้นเองน้ำออกตรงไหนออกแบบไม่กรองหรือออกแบบกรองนะครับก็มาสั้นๆเพียงเท่านี้ถ้าเกิดใครที่กำลังมองหาไส้กรองที่ติดหัวก๊อกน้ำสะอาดก็ซิมพัทก็เป็นทางเลือกอีกอย่างหนึ่งที่ราคาไม่แพงนะครับมีทั้งราคาถูกราคาแพงในตลาดมีเพียบเลยตอนนี้ค้นหาได้นะครับผมเอาสินค้าดีๆที่เป็นทางเลือกมารีวิวให้ชมเผื่อจะเป็นสินค้าที่ทุกคนกำลังมองหานะครับถ้าเกิดใครมีคำถามคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ